함께 보실 하나님의 말씀은 마태복음 24장 เราจะเปิดพระธรรมมัทธิวนะครับ24 3절에서 ข้อที่3 14절까지 ถึง 말씀입니다. 14ครับมัทธิวบทที่24ข้อที่3ถึง14ครับ 마지막 때에 되어질 일들에 대해서 여러분들과 함께 이야기를 나누게 เป็ 될 นเหตุ 겁니다. การณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในวาระสุดท้าย 저의 바람이 있다면 여러분이 마지막 때에 되어질 일들은 목회자들은 선명히 알아야 합니다. ข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งขอให้ผู้รับใช้ทุกท่านเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวาระสุดท้าย 그래서 이 마지막 관련되어진 이 마태복음 말씀을 여러분들과 함께 이방 가운데 วัน 나누겠습니다. นี้ข้าพเจ้าขอแบ่งปันโดยใช้พระธรรมมัทธิวบทที่24 자, 함께 여러분 24장 3절에서부터 14절까지인데 함께 한 목소리로 주신 말씀을 잘 기억하면서 함께 읽도록 하겠습니다. เราจะอ่านตั้งแต่ข้อที่3ถึง14นะครับเชิญครับเมื่อพระเยซูประทับบนภูเขามกุเทศพวกสาวกมาเฝ้าส่วนตัวกราบทูลว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อไรสิ่งใดเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและยุคเก่าจะสิ้นสุดลงพระเยซูตรัสต่อเขาว่าระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลงช่วยว่าจะมีหลายคนมาว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์เขาจะให้คนเป็นอันมากหลงไปท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวลือเรื่องสงครามไว้ว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องบังเกิดขึ้นแต่ที่สุดปลายยุคยังไม่มาถึงเพราะประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะสู้กันทั้งจะเกิดการดันอาหารและแผ่นดินไหวที่ต่างๆเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นครั้งแรกแห่งความทุกข์ยากซึ่งต้องมีมาก่อนกำเนิดยุคใหม่ในเวลานั้นเขาจะอายัดท่านทั้งหลายไว้ให้ทนทุกข์ลำบากและฆ่าท่านเสียและประชาชาติต่างๆจากเกลียดชังพวกท่านเพราะความจงรักภักดีของท่านที่มีต่อเราคราวนั้นคนเป็นอันมากจะถอนถอยไปและอายัดกันและกันทั้งจากเกลียดชังซึ่งกันและกันด้วยผู้เผยพระวจนะลอมหลายคนจะเกิดมีขึ้นและล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไปความรักของคนส่วนมากจะเยือกเย็นลงเพราะความธรรมแผ่กว้างออกไปแต่ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุดผู้นั้นจะรอดเข้าประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึงอาเมน 아멘. 이어서 여러분 성경 29절부터 31절로 같이 함께 읽겠습니다. พี่น้องครับเราจะอ่านข้อที่29ถึง31นะครับโอเคเชิญครับแต่พอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้าและบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสะท้านเมื่อนั้นนิมิตแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะตีอกร้องไห้แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆท้องฟ้าทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมากพระองค์ทรงใช้เราทูตสวรรค์ของพระองค์มาด้วยเสียงเตรียอันดังยิ่งนักให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วทางที่ทิศนั้นตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดข้างโน้นอาเมน 아멘. 긴 말씀이지만 중요한 것은 마지막 때 되어질 일들에 대해서 예수님이 말씀하신 겁니다.
เป็นหัวข้อนะครับยาวใช่ไหมครับข้อพระคัมภีร์ยาวจะเป็นพระดำรัสของพระเยซูเจ้าเกี่ยวกับวาระสุดท้าย 여러분 예수님 이후부터 예수님의 십자가 사건 이후부터 오늘까지 수없이 많은 사람들이 이 마지막에 되어질 일들에 대해서 이야기를 합니다. ภายหลังพระเยซูนะครับพระเยซูสิ้นพระชนม์ตั้งแต่นั้นมามีคนมากมายครับพูดถึงเหตุการณ์นี้ครับ 많은 신학자들이 마지막 때 어떤 일이 일어날 것인가에 대해서 수없이 논해요. นักศาสนศาสตร์จำนวนมากมายนะครับเขานะครับสอนเรื่องนี้ด้วย 그 중에 가장 큰 이슈가 뭐냐면 예수님이 환란 전에 오냐 예수님이 환란 후에 오냐 아니면 예수님이 환란을 통과하는 가운데 오느냐 이것이 큰 논쟁이에요. คนเรานั่นนะครับเป็นกลุ่มบางคนบอกว่าพระเยซูเสด็จมาก่อนความยากลำบากหรือหลังความยากลำบากพระองค์จะมาโต้เถียงกันตลอด 왜 이게 이슈가 되어지냐면 예수 그리스도가 오신 것은 이미 성취되었고 십자가 사건도 성취되었고 부활도 말씀대로 성취되었고 승천도 말씀대로 다 이루어졌어요. 하나님 보좌 우편에 앉아 계신 것도 성취되어졌어요. 이제 하나 남았는데 바로 주의 재림과 관련되어 พระ 있어요. เยซูได้มาบังเกิดครั้งแรกสำเร็จแล้วพระเยซูสิ้นพระชนม์ที่กางเขนสำเร็จแล้วพระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3สำเร็จแล้วพระเจ้ารับพระเยซูเจ้าเสด็จไปสู่สวรรค์สำเร็จแล้วมีเหลือใช่ไหมครับเรื่องเดียวใช่ไหมครับคืออะไรครับการเสด็จกลับมาของพระเยซูเจ้า 그래서 오늘 이 밤에 여러분들은 목회자이기 때문에 성도들을 이끌고 또 안내해야 될 중요한 사명자들이기 때문에 마지막 때 되어질 일들이 희미하게 보이면 된다 안 된다 선명하게 보여야 ใจ 된다. พระเจ้านะครับเราจะเป็นเข้าใจถึงเรื่องนี้ชัดเจนนะครับแล้วนำเรื่องนี้สอนพี่น้อง 성경에는 선명해요. พระคัมภีร์นั้นนะครับบอกชัดเจนครับ 성경은 희미하지 않습니다. พระคัมภีร์นั้นนะครับไม่เจือไปใช่ไหมครับชัดมากเลย 잣마악함 나자 공자 우자 ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับนะน่าจะไม่เกี่ยวนะคงจะไม่เกี่ยวนะอาจจะไม่เกี่ยวนะครับ 성경은 절대 그렇게 기록되지 พ 않았어요. ระคัมภีร์นั้นเป็นความจริงใช่ไหมครับไม่เกี่ยวกับคำเหล่านั้น 기록되어진 대로 성취됩니다. พระคำพระเจ้าเราอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น 말씀하신 대로 พระเจ้า 성취되어져요. ตรัสอย่างไรสำเร็จอย่างนั้นอาเมน 성경에 기록된 대로 되어져요. ใช่ครับทุกเรื่องนะสำเร็จตามที่พระคำพระเจ้าบันทึกและกล่าว 그래서 성경은 살아있는 역사예요. พระคัมภีร์นั้นเป็นนะครับประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต 역사는 죽는 것이 역사잖아요. ประวัติศาสตร์ทั่วไปนะตายไปแล้วใช่ไหม 태국의 역사하면 죽은 ประ 역사잖아요. วัติศาสตร์ของประเทศไทยตายไป 세계 역사는 죽은 ประ 역사잖아요. วัติศาสตร์ 지나온 ของ 과거 역사잖아요. โลกนั้นก็ตายไป 한국의 역사도 죽은 ประ 역사예요. วัติศาสต 지나온 ร์ของเกา 역사예요. หลีใต้ตายไปแล้ว 근데 성경만 유일하게 과거와 현재와 미래에 되어질 일들에 대해 기록한 책이다. พระคัมภีร์เล่มเดียวใช่ไหมครับกำลังพูดถึงนะเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วกำลังเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้น 학자들이 수없이 그래서 예수님이 오시는 것에 대해서 말을 하고 논쟁을 하고 이걸로 이단이 생기고 막 그래요. เมื่อนักศาสนศาสตร์คนนี้นะเสนอเรื่องนี้อีกคนหนึ่งนะไม่เห็นด้วยก็เลยนะโต้เถียงกันบางครั้งเราเห็นนะหลักที่เทียมเท็จขึ้นมาด้วย 여러분 우리는 누구에게 집중해야 되냐면 เราจดจ่อกับใครครับ 마지막 때 되어질 일들을 성경과 예수님이 뭐라고 말씀하신지 เรา 집중해야 จดจ่อนะครับพระคำพระเจ้าโดยเฉพาะคำตรัสสอนของพระเยซูเกี่ยวกับวาระสุดท้าย 오늘 이 밤에 이 말씀 들으면 속이 시원해질 거예요. เมื่อพี่น้องฟังคำอธิบายจากอาจารย์ชินนะครับเราโล่งใจได้ 안 보이는 뽀얀 게 아니라 선명하게 차하게 앞으로 되어질 일이 보여줘야 ครับ 돼요. ไม่ใช่นางเบิดบัวนะ 예수님은 마지막에 되어질 일들을 선명하게 성경에 기록하고 บาง 있어요. ทีพี่น้องได้อ่านเราเห็นว่าไงพระเยซูตรัสสอนถึงเหตุการณ์ที่จะอุบัติขึ้น 다시 말씀드립니다. 마지막에 되어질 일들을 선명하게 말합니다. พระเยซูเจ้าตรัสถึงเหตุการณ์ชัดเจน 마태복음 24장과 บทที่24ครับ 마가복음 13장과 มาระโกบทที่13 누가복음 21장 ล
ลูกาบทที่21 다시 마태복음 24장, ขอพูดอีกครั้งมัทธิวบทที่ 마가복음 13장, 24 มาระโกบทที่ 누가복음 21장. 13 และลูกาบทที่ 이 세 군데 말씀은 마지막 때 되어질 예수님이 마지막에 되어질 일들을 말씀하신 거예요. 21 3 บทนี้เราถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวาระสุดท้ายนี่เป็นคำสั่งสอนของพระเยซู 만약 마지막에 되어질 일들이 궁금하십니까? ถ้าพี่น้องสนใจว่าอะไรเกิดขึ้นภายหน้า 마지막 되어질 일들이 여러분들이 선명하게 보고 싶으세요. 그러면 마태복음 24장, 마가복음 13장, 누가복음 21장을 피세요. ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องนั้นเป็นจริงนั้นเราเปิดอ่านที่ไหนบ้างมัทธิวบทที่ 24 มาระโกบทที่ 13 และลูกาบทที่ 21 제자들이 와서 예수님께 물었어요. วันหนึ่งเราสาวกมาถามพระเยซู 마지막 때 어떤 일이 있을까요? ในวาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น 마지막에 무슨 징조가 มีไหน 있을까요? สำคัญในวาระสุดท้ายหรือเปล่า 징조라는 단어는 우리가 느끼지 못하는 단어가 아니라 느낄 수 있는 ห 단어고 มาย 볼 수 สำคัญ 있는 นั้น 단어예요. เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้ครับ 여러분 태초에 하나님이 천지를 창조하실 때 별을 창조하셨어요. ใน 해달별. ปฐมกาลพระเจ้าสร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว 그때 해달별을 창조하시고 하나님 뭐라고 말씀하는지 아세요? พระเจ้าตรัสว่าไงครับ 징조를 알게 하겠다 그랬어요. ให้รู้ถึงหมายสำคัญ 하늘에 떠 있는 해달별을 통해서 징조를 알게 하겠다 พระเจ้า 그랬어요. ให้มนุษย์รู้หมายสำคัญโดยดูดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาว 여러분 지금 진짜요 이렇게 얘기하는데 창세기 펴보세요 1장. อย่างนั้นพี่น้องนะครับเราน่าจะเช็คปฐมกาลบทที่หนึ่งครับปฐมกาล 1장을 펴시고요. เปิดบทที่หนึ่งนะครับ 자, 성경에서 14절을 함께 봅시다. พี่น้องเราจะดูข้อที่14ครับบทที่หนึ่งข้อที่14 같이 한번 읽겠습니다. เราจะอ่าน 시작. ด้วยกันเชิญครับ พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างบนฟ้า เพื่อแยกวันออกจากคืน ให้ดวงสว่างเป็นหมายสำคัญฤดูวันปี 여기서 뭐라고 나와요? 징조와 대, 절과 날과 해를 이루게 한다고 말하죠. ฤดูวันปีใช่ไหมครับ 태국말로 징조는 뭐라 그래요? หมายสำคัญ 이걸 알게 하겠다는 거예요. 별을 통해서, 해를 통해, 달을 통해. คำว่าฉันแปลว่าหมายกำหนดหมายกำหนดหมายกำหนดหมายสำคัญอย่างนี้เนี่ย징조가 아니다 다른 단어네 징조. 이건 보여지는 거예요. 알 수 ห 있는 มาย 거예요. กำหนดนั้นนะเป็นสิ่งที่มนุษย์ดูได้เห็นได้ครับ 그래서 예수님이 태어나실 때 동방 박사들이 뭘 보고 와요? 별을 보고 เมื่อพระเย 왔잖아요. ซูมาบังเกิดในโลกพวกโหราจารย์อยู่ที่ทิศตะวันออกนั้นดูอะไรครับดูดวงดาวแล้วเดินตามดวงดาวนั้นมาใช่ไหม 왜요? 별이 징조를 말하기 때문에요. เพราะว่าดวงดาวนั้นนะกำลังพูดถึงหมายสำคัญก็เลย 그래서 ตามดวงดาว 인류 มาถึง 최초에 발달한 학문이 뭐냐면은 바로 천문학이에요. โหราศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่พัฒนามากในนะครับสมัยโบราณ 그러니까 이 징조는 엄청 중요하잖아요. หมายกำหนดหรือหมายสำคัญนั้นเป็นเรื่องสำคัญ 그 마태복음 24장이 뭐라 그러면 마지막 때 일어날 징조가 뭐예요? 라고 제자들이 물은 거예요. เราสาวกถามพระเยซูว่าอะไรเป็นหมายสำคัญในวาระสุดท้าย 눈에 볼 수 있는 거예요. 들을 수 있는 มัน 거예요. มนุษย์เห็นได้ 알 수 있는 거예요. ได้ยินและก็รู้ได้ 그게 마지막에 어떻게 일어나냐는 거예요. เขาเราถามใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นเป็นหมายสำคัญ 마지막 때 예수님이 첫 번째로 뭐라고 말하냐면 พระเยซู 4절에 이렇게 얘기해요. ว่าไงครับพี่น้องดูข้อที่4ครับ 미혹을 받지 말라고 얘기해요. มีการโล่นลวงใช่ไหมครับอย่าถูกหลง 마지막 때가 되어지면 미혹하는 것이 엄청나게 많을 거예요. 첫째, ในวาระสุดท้ายนะจะเกิดอะไรครับการโล่นลวงขึ้นครับ 곳곳에서 미혹을 할 거예요. มีหลายที่นะครับเกิดการโล่นลวง 내가 진짜라고, 내가 예수라고 เขาบอก 말할 ว่า 거예요. เราเป็นพระคริสต์อย่างนี้ 나를 통하지 않고서는 안 된다고 말할 เขา 거예요. บอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อ
ไม่ผ่านเราคุณไม่ถึง 아니 사도행전 4장 24장 12절에는 분명하게 다른 이로서는 구원을 받을 수 없다고 얘기를 했는데 자꾸 กิจการบทที่10ข้อที่12นะนอกจากพระเยซูไม่มีทางอื่น 한국에 지금 예수가 3-40명 된대요. แต่มีคนหนึ่งบอกว่าที่เกาหลีใต้นะครับมีพระเยซูนะครับ30-40 คนครับ 다른 사람이 많아요. มีคนมากมายนะตามคนนั้นไปครับ 미혹합니다. เขาโล่ลวง 나를 통해서 เขาบอกว่าโดยทางเรา 여러분 마지막 때가 되면 첫 번째 중요합니다. 미혹이 엄청 많을 거예요. ถึงวาระสุดท้ายเราได้ยินเขาบ่อยว่าไงครับมีการโล่ลวง 미혹받지 않으려면 어떻게 해야 될까요? ถ้าเราไม่นะครับถูกโล่ลวงนั้นจะทำอย่างไรดี 미혹받지 않으려면요. 성경을 바로 알아야 미혹받지 เรารู้ 않아요. จักพระคำพระเจ้าถูกต้องนะครับเราป้องกันตัวได้เลย 그 마지막 때가 되면 성경을 붙잡고 살아야 돼요. วาระสุดท้ายเรานะครับอุ้มพระคำพระเจ้านะให้อยู่ในอกของเรานะ 어디를 가든지 하나님 말씀 가야 돼요. เราไปไหนอยู่ในพระคำพระเจ้าปลอดภัย 적어도 1년에 한 번씩 성경을 เรา 일독해야 อ่าน 돼요. พระคำพระเจ้านะวันปีละ1 รอบอย่างนี้นะครับเราใกล้ชิดกับ 우리 교회 성도들은요. 월요일부터 금요일까지 새벽 예배를 1년간 드리면 성경을 일독하게 해놨어요. พี่น้องที่ร่วมนะการประชุมอธิษฐานเช้าตรู่เขาร่วมทุกวันนั้นนะเขาอ่านพระคัมภีร์1 รอบต่อปีได้เลย 여러분 많은 사람들이 목회자들이 성경을 안 읽어요. น่าเสียดายผู้รับใช้นะครับหลายคนไม่สนใจอ่านพระคัมภีร์พระเจ้า 제가 2년마다 한 번씩 저 아르헨티나를 가요. สอง 성경 ปีหนึ่ง 가르쳐. ครั้งข้าพเจ้านะครับเดินทางไปถึงอาร์เจนตินาสอนพระคัมภีร์แค่นั้น 그 남쪽에서 남미 지역에서 7, 8개 나라에서 다 모여서 목회자들이 80명, 90명이 พี่ 성경을 น้อ 배워요. ง80-90 คนคือผู้รับใช้มาจาก7-8 คริสตจักรเป็นประเทศมาเรียน 그리고 거기에서 제가 첫 번째 지금으로부터 6년 전에 처음 아르헨티나 เมื่อ 가서 6 ปีก่อนนะครับเจ้านะรับเชิญไปที่ 인투 더 바이블을 가르치러 갔는데 충격을 แล้ 받았어요. วเราสอนนะครับทูตไบเบิลแก่เขาแล้วนะได้ยินเรื่องหนึ่งแล้วเราช็อกนะ 왜 충격을 받았냐면 모여진 80명의 목회자들 가운데 มีผู้รับใช้80 คนมารวมตัวกัน 80개 교회에서 온 거예요. มาจาก80 คริสตจักรใช่ไหมครับเป็นโสโบ 이틀 걸려서 온 사람도 있고요. บางคนใช้เวลา2 วันมา 근데 성경을 한 번도 안 읽은 목회자가 있어요. แต่มีผู้รับใช้บางคนนะไม่เคยอ่านพระคัมภีร์1 รอบ 그리고 설교를 해요. แต่เขาเทศนาสอน 다이메이카? เป็นไปได้หรือเปล่าวะโทษที 안 되죠. เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เนาะ 빼빼매나. 깜짝 놀랐어요. อาจารย์ชินนะฮะรู้สึกช็อกนะครับตกใจ 빼푸랍차이 때 마이 안 빠깜피. เคย 때 ใจเดซองยองอ่านยิ่งเลยเปลี่ยนเป็นเกาหลีเนาะ 근데 툭 와나티 테사나해요. เคสโอเค 그래서 저는 충격을 받았어요. ข้าพเจ้ารู้เรื่องนั้นใช่ไหมครับรู้สึกนะครับตกใจ 아침 6시부터 성경 가르치고 ตั้งแต่6 โมงเช้าสอนพระคัมภีร์ 밤 11시까지 가르쳤어요. ถึง5 ทุ่มนะ 월요일부터 금요일까지. วันจันทร์ถึงศุกร์ใช้เวลาเต็มๆใช่ไหมครับ6 โมงเช้าถึง5 ทุ่ม 창세기부터 요한계시록까지 가르쳤어요. 인투 더 바이블. ตั้งแต่ปฐมกาลถึงพระธรรมวิวรณ์ 그리고 하루에 2번씩 시험 봤어요. แล้วก็นะครับให้เขาสอบนะครับวันละ2 ครั้ง 제10 큰바이 낀카우다이 ได้คะแนน70 ขึ้นไปแล้วมีสิทธิ์ที่จะกินข้าว ไม่ถึง70 อีกครั้งหนึ่ง ต่ำกว่าแล้วนะครับต้องหาสอบนะอีกครั้ง 그리고 마지막 날 완전 목회자들에게 약속을 받았어요. วันสุดท้ายให้นะผู้รับใช้นะครับสัญญา 올 한 해 동안 ภายในปีนี้ 성경 일독 하겠습니다. ขอสัญญาว่าข้าพเจ้าตั้งใจอ่านพระคัมภีร์นะ1 รอบภายในปีนี้ 인투 더 바이블을 배우고 났더니 성경 전체가 한눈에 보이니까 성경을 읽고 싶은 거예요. 막. เขาเรียนนะครับวิชาคือ Into the Bible เขาเริ่มเข้าใจใช่ไหมครับพระคัมภีร์พระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์เขาอยากจะอ่านพระคัมภีร์พระเจ้า 그리고 한독씩 했어요.
ในที่สุดได้ยินข่าวได้อ่านพระกับพระเจ้านะครับภายในปีนั้น1 รูป 다시 2년 뒤에 또 갔어요. อีก2 ปีใช่ไหมครับไปอีก 그리고 거기 성경 많이 읽은 사람들에게 아르헨티나에서 좋은 성경을 사서 선물로 드렸어요. ข้าพเจ้าถามผู้รับใช้คนไหนใช่ไหมครับใต้นะครับอ่านพระกับพระเจ้าทูบันอีต้อง 성경을 2독, 뭐 3독 많이 읽으신 분들. 2 รอบ 3 รอบอย่างเนี้ยเขาจะซื้อพระคัมภีร์นะครับเป็นภาษาอาร์เจนตินาให้แก่เขา 스페니쉬. สเปนิชนะครับภาษาสเปนนะครับโบให้เป็นของขวัญ 그 다음에 또 작년에 또 갔어요. แล้วก็ปีที่แล้วนะครับไปอีก 찰벨라. 빈 36ชั่วโมง. จากกรุงเทพไปถึงอาร์เจนตินานะครับขึ้นเครื่องบินไปนั้นใช้เวลา36 ชั่วโมง 지휘입니다. เหนื่อยมากเลยครับ 근데 기대가 돼요. แต่ข้าพเจ้านะครับมีความคาดหวังกับเขา 성경을 배우고 변화되는 목회자들, 열정을 회복하는 เพราะว่าอะไร 목회자들. ผู้รับใจเรานั้นมาเรียนกับข้าพเจ้าใช่ไหมกับเขานะเกิดความเข้าใจเกิดความตั้งใจเกิดความกระตุ้นร้อนข้าพเจ้าดีใจ 여러분 미혹을 안 받으려면 성경을 알아야 돼요. พี่น้องครับนี่เป็นวิธีการใช่ไหมครับไม่ให้ถูกโล่ลวงนั้นต้องมีพระคำพระเจ้าครับ 아멘. อาเมน 마지막 때 두 번째 일어날 것이 뭔지 아십니까? เหตุการณ์ที่สองที่เกิดในวาระสุดท้ายคืออะไรครับ 난리와 소문이 날 겁니다. เกิดสงครามแล้วก็นะฮะเกิดนะครับปัญหามากมายครับ 여러 가지 소문이 날 거예요. มีข่าวลือเยอะแยะครับ 근데 중요한 건 이 난리와 소문이 특정 지역에서만 나면 그건 아직 마지막 때가 된 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าเกิดสงครามนะครับบางประเทศหรือบางเมืองนี่ยังไม่ถึงครับพี่น้อง 여기서 말하고 있는 난리와 소문은요. 이 지구상의 모든 나라에서 난리와 소문들이 일어나야 돼요. เกิดสงครามทั่วโลกนะครับทุกประเทศอย่างนั้นครับ 이건 시작에 불과해요. นี่เป็นจุดเริ่มต้นครับยังไม่ที่สุดครับ 이게 두 번째 일어나게 될 겁니다. นี่เป็นนะครับเหตุการณ์ที่สองนะ 예전에는 소문이 나면은 저 멀리서 소문이 나려면 한국에서 일이 있어서 소문이 나면 태국에 들려지는데 한 달, 두 달 걸렸는데 หลายสิบปีก่อนใช่ไหมครับเกิดสงครามที่เกาหลีนั้นนะเราอยู่ที่นี่ได้ยินข่าวนั้นต้องใช้เวลานะครับหลายเดือนใช่ไหมมีคนมาบอก 그런데 여러분 지금은 SNS 때문에 ทุกวันนี้นั้นไม่เหมือนเดิมครับ 소문 나면 바로 알아요. เกิดเหตุการณ์ปุ๊บในประเทศไทยชาวเกาหลีใช่ไหมครับรู้ทันที 소리 확인해 주세요. 시앙 카바찬 시앙 찌찌찌 책노이. 이거 잘 알아야 돼요. 이 소문이 전 세계적으로 일어나는 소문 될 수 있어요. เกิดเหตุการณ์ปุ๊บคนทั่วโลกรู้ทันทีนี่เป็นสภาพปัจจุบันนี้ครับ 그 다음에 세 번째 어떤 일이 하게 되면 เหตุการณ์ที่3ครับ 7절에 보면은 ในข้อที่ 민족이 민족을 나라가 나라를 대적하게 됩니다. 7ประเทศชาติประชาชาติใช่ไหมครับต่อสู้กับอีกประเทศชาติอย่างนั้นประชาชาตินะครับ 한 나라 두 나라가 아니라 여러분 곳곳에서 일어나야 돼요. เกิดเหตุการณ์นี้นะครับทุกที่ครับ 그뿐만 아니라 기근이요. 어떤 아프리카나 특정 지역에서만 나는 것이 아니라 어떻게 해요? 전 세계적인 기근인 เกิ 거예요. ดการดันอาหารใช่ไหมครับเกิดการดันอาหารทุกที่ทั่วโลกครับไม่ใช่ว่านะครับเกิดนะการดันอาหารในประเทศไทยเท่านั้นไม่ใช่เป็นอย่างนี้ 팬데믹 เกิดแผ่นดินไหวด้วย 특정 지역이 아니에요. ไม่ใช่นะครับขึ้นอยู่กับสถานแห่งใดแห่งหนึ่งครับ 전 세계적인 ทั่วโลกครับ จริงๆ เกิดแผ่นดินไหวทั่วโลก 그래 보세요. 거기 봤더니 뭐라고 하냐면 이 모든 것은 재단의 시작이라고 8절에 말합니다. ในข้อ8เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นอะไรครั้งแรกแห่งความทุกข์ลำบาก 그 다음에 네 번째 어떤 일이 있나요? ที่4ครับเกิดอะไรขึ้นครับ 그때 사람들이 환란에 넘겨 주게 되어지면서 많은 사람들이 죽게 됩니다.
มีบางคนถูกฆ่านะครับแล้วก็บางคนนั้นจับตัวแล้วก็โม่ในความยากลำบากอย่างนี้ 그래서 결국에는 어떤 일이 있게 되어지냐면 ในที่สุดเกิดอะไรขึ้นครับ 민족이 예수 믿고 하나님의 신앙을 따라가는 그러한 민족들을 핍박하는 것들을 보게 될 거예요. เราเห็นการข่มเหงต่อประชาชาติที่เดินตามพระเยซูไป 진짜 우리가 걱정하고 염려하는 일들이 일어나기 시작할 겁니다. เรานะครับเป็นห่วงนะเหตุการณ์เหล่านี้บ้างใช่ไหมครับไม่อยากเจอแต่นะเกิดแน่นอนครับ 다섯 번째는 곳곳에서 ที่ห้าครับ 실족하는 사람들을 볼 거예요. 실망하는 거예요. เราเห็นบางคนนั้นหลงไปนะ 목회자를 보고 실망하게 될 거고 เขานะครับบทหวังกับผู้รับใช้บ้างบทหวังกับ 성도들을 보면서 실망할 ผู้เชื่อ 거고 บ้างครับบทหวัง 교회를 보면 실망하게 될 거고 ถูกคริสตจักรบทหวัง 곳곳에 넘어지는 사람들이 있을 거예요. มีคนที่หลังคนมากมายนะครับหลงหายไปครับ 그리고 서로 미워하고 แล้วก็เกลียดชังกัน 미워하고 또 미워하고 또 미워하게 될 เกลีย 거예요. ดชังเกลียดชังและเกลียดชัง 벌써 이미 곳곳에 미워함이 많이 있죠. ทุกวันนี้เราเห็นใช่ไหมครับการเกลียดชังกันครับ 근데 무섭게 어떻게 나오냐면 여섯 번째는 거짓 선지자가 ที่หก 11절입니까? นะครับมีผู้เผยพระวจนะเท็จปรากฏขึ้นด้วย 거짓 선지자들이 많이 일어날 거예요. เราเจอนะครับผู้เผยพระวจนะเท็จมากมาย 이런 일이 일어날 겁니다. 이렇게 얘기할 것입니다. เขาระมักจะนำพยากรณ์ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้นะ 이제 막 예수님이 오십니다. 이렇게 เขา 얘기할 บอกว่า 거예요. เดี๋ยวพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา 근데 여러분 아직 아니에요. ยังไม่ถึงครับ 일곱 번째는 어떤 일이 있게 되는지 아십니까? ที่เจ็ดครับ 불법이 성해요. มีความอธรรมนะครับแผ่กว้างออกไป 많은 사람이 사랑이 식어질 겁니다. และก็ความรักของคนส่วนมากจะเยือกเย็นลง 사랑이 식어져요. ความรักนะครับเยือกเย็นลง 근데 불법이 성한다는 말이 뭐냐면 불법이 정상이 되는 거예요. มีนะความอธรรมเป็นเรื่องปกติเข้าใจไหมครับ 잘못된 것이 정상이 되는 시대가 แต่ 될 ก่อน 거예요. นั้นเรานะครับเห็นกันว่านะมันนะไม่ยุติธรรมแต่มีคนส่วนมากว่าไงครับนี่นะยุติธรรมอย่าง 우리는 지금 보고 있잖아요. 정치에서도 보고 있잖아요. เรากำลังดูภาพนี้ในการเมืองใช่ไหมครับ 잘못된 게 정상처럼 보이고 คนที่นะไม่นะครับทำตามกฎหมายแต่คนส่วนใหญ่บอกว่าถูกต้องแล้ว 잘못했는데도 불구하고 죄 เขา 받지 นะครับ 않죠. ทำบาปนะผิดพลาดแต่ไม่เกี่ยวกับการลงโทษ 그 비정상적인 게 정상이 되는 비극의 시대가 도래해요. ผิดปกติกลับเป็นปกติ 그리고 사랑이 식어져 가는 게 ค 얼마나 วาม 무서워요? รักฉะนั้นเยือกเย็นลงนี่เป็นนะครับหน้าเป็นห่วงครับ 부모가 자식 사랑이 식어져 가고 คุณพ่อไม่ค่อยรักลูก 부부가 서로 사랑하지 않고 แล้วก็นะสามีภรรยาไม่รักกัน 자녀가 부모를 사랑하지 않아요. แล้วก็ลูกนะไม่ให้เกียรติเคารพลูกพ่อ 성도가 서로가 사랑하지 않아요. แล้วก็นะระหว่างธรรมิกชนในคริสตจักรไม่รักกัน 성도가 목회자를 사랑하지 않아요. พี่น้องในคริสตจักรไม่รักโสโบ 목회자가 성도들을 사랑하지 않게 될 โสโบ 거고요. ไม่รักธรรมิกชน 사랑이 사라질 거예요. ความรักของพระเจ้าหายไป 성경에서 말하고 있는 주 너희 하나님을 사랑하라 하신 그 사랑이 사라져가는 거예요. พระคัมภีร์บอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดกำลังอย่างนี้แต่ไม่เห็น 내 이웃을 내 몸에 사랑하는 사랑은 사라져버려요. แล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไม่เห็นเลย 그럼 어떻게 될까요? เกิดอะไรขึ้นครับ 이때 성경은 우리에게 이렇게 얘기해요. พระคัมภีร์บอกว่าไง 13절에 아주 중요한 ใน 얘기예요. ข้อที่ 마지막 때 필요한 신앙은 견디는 신앙입니다. เราต้องมีความเชื่อนะครับในวาระสุดท้ายแบบใดครับอดทนจนถึงที่สุดครับ 신앙이 뭔가를 하는 것만 신앙이 아니에요. ความเชื่อนั้นไม่เกี่ยวกับการกระทำเท่านั้นครับ 견디는 게 신앙이에요. เราโยมอดทนนานนี่คือความเชื่อครับ 기분 나쁘고 화가 나를 때 견디는 것이 신앙이에요. แม้ว่านะครับอารมณ์เสียแต่เราอดทนนี่เป็นความเชื่อ 예수 믿다가 마음이 어렵고 고통스러울 때 교회를 떠나는 게 신앙이 아니라 견디는 게 신앙이에요.
เรานะเจอความยากลำบากเพราะความเชื่อแต่นะครับเรายังอยู่ในคริสตจักรหรืออดทนนี่เป็นความเชื่อ 내가 하고 싶은 얘기 다 하는 게 신앙이 아니라 เรานะไม่ได้พูดนะสิ่งที่เราอยากจะพูดนะไม่ใช่ 견뎌야 돼요. อดทน 견디는 게 신앙이에요. อดทนเนี่ยเป็นความเชื่อครับ 저희 시골에 가니까 눈이 되게 많이 왔어요. 언제? 어릴 적에. เมื่อครับเช้าเป็นเด็กเล็กนะครับปีหนึ่งนะครับหิมะตกมากเลยครับ 산에 이렇게 올라가는데 ขึ้นภูเขา 아주 가는 나무도 있고 เห็นนะครับไม้ใช่ไหมครับเล็กน้ำไม่ใหญ่นะครับเล็กด้วย 근데 나무가 큰 나무도 있어요. แล้วก็มีต้นใหญ่ 근데 그 나무 곳곳에 눈이 다 수북히 쌓인 거야. ๆแล้วก็เราดูใช่ไหมครับใบไม้ของเราต้นไม้น่ะมีหิมะนะเยอะ 수십 종의 나무 종류마다 눈이 가득 차 있는 거예요. มีต้นไม้หลายสิบชนิดนะครับมีหิมะ 근데 그 눈을 견뎌내야 ต้นไม้นะต้องอดทนใช่ไหมครับหิมะ 봄이 되었을 때 싹을 틔울 수가 แล้ว 있어요. ก็อดทนถึงใบไม้ผลิขาวมันจะเป็นอะไรครับออกดอกได้ 일보 전진하지 않아도 돼요. ไม่ต้องนะครับก้าวหน้า 앞으로 가려고 하지 않아도 돼요. ไม่ต้องพยายามที่จะเดินก้าวไป 마지막 때는 견뎌내는 것 แต่ 자체가 สุด 신앙이에요. ท้ายนะครับเราอดทนนี่คือความเชื่อ 그래서 끝까지 견디는 자가 아까 말했던 구원을 얻게 되는 거예요. ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุดผู้นั้นจะรอดครับ 근데 여러분 지금 말했던 첫째부터 일곱째까지가 เมื่อกี้ครับจะพูดไปแล้วใช่ไหมครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะเหตุการณ์ที่1 ถึง 7 근데 그게 마지막에 일어날 징조이지만 เป็นหมายสำคัญเกี่ยวกับวาระสุดท้าย 근데 아직 끝이 아니에요. แต่ที่สุดนั้นยังไม่มาถึง 14절에는 엄청 중요한 얘기를 해요. พี่ลองดูข้อ 14 ครับ 같이 읽습니다. อ่าน 시작. ด้วยกันครับเขาประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะได้ประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึงอาเมน 아멘. 예수님 오시려면 세상의 끝이 도래하려면 예수님 뭐라고 말하냐면 근데 이 첫째부터 일곱째까지의 여기 나와 있는 징조가 일어나지만 หมาย 근데 สำคัญทั้ง7จะเกิดขึ้นแน่นอน 마지막에 뭐냐 땅 끝까지 복음이 전파되어야 그제서야 끝이 오는 거야 이렇게 얘기하는 ก่อ 거예요. นที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จมานั้นต้องมีร่างหนึ่งคืออะไรครับข่าวประเสริฐของพระเยซูเจ้าใช่ไหมครับถูกประกาศทั่วโลก 미혹이 있을 มี 것이고 การโล่นลวง 난리 소문이 있을 แล้วก็มี 거고 ข่าวสงคราม 여러분 나라가 민족이 สู้ 대적하고 กัน 기근이 สู้ 일어나고 กัน 지진이 있을 เกิด 것이고 การดันอาหาร 환란에 예수 믿는 사람 넘겨주게 될 แล้วก็ 것이고 ผู้เชื่อไว้ใน 실족하게 될 ยาก 거고 ลำบากและก็หมด 미워하고 แล้วเกลียดชัง 마지막에 보면 거짓 แล้ว 선지자가 ก็มี 미혹해서 일어날 ผู้ 거고 ขึ้นด้วย 불법이 정상처럼 보이게 될 것이고 사랑이 식어질 것이야. แล้วก็ความรัก 근데 이 모든 것들이 끝이 아니라 마지막 끝의 신호는 땅 끝까지 복음 전해지는 게 끝의 แต่ 신호예요. เราดูเรื่องอะไรครับข่าวประเสริฐของพระเยซูเจ้าถูกประกาศทั่วโลกหรือไม่ 아멘. อาเมนไหมครับ 이게 끝의 신호예요. นี่คือนะครับหมายสำคัญใหญ่ที่เราสนใจดูกัน 두 번째 엄청 중요한 걸 얘기하겠습니다. จะบอกนะครับเรื่องที่สำคัญ 여러분 예수님은 환란 전에 올까요? 환란 후에 올까요? 환란 중에 올까요? ถามพี่น้องครับพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาก่อนความยากลำบากครั้งใหญ่หรือหลังความยากลำบากครั้งใหญ่หรือขณะที่มีความยากลำบากครั้งใหญ่ครับเมื่อไหร่ครับก่อนหรือหลังหรือขณะนั้นหลัง 여러분 이거에 미혹
왜곡되거나 이거를 잘못 해석해서는 안 돼요. ของพี่น้องนะครับเข้าใจแล้วก็ตีความหมายดีๆในเรื่องนี้ครับ 이것 때문에 많은 전천년설이니 후천년설이니 무천년설이니 이런 논쟁들이 있어요. ผู้รับใช้หลายคนชนะโต้เถียงกันบางคนยืนยันว่าฉันเอานี่คุณเอานั่นนะสู้กันนะครับ 어떤 교단은 전천년설을 믿고 ขณะนี้ไกลนี้เราสนับสนุน 어떤 นะครับ 교단은 후천년설을 ทฤษ 믿고 ฎีนี้แล้วก็ขณะนี้ไกลนั้นสนับสนุน 어떤 교단은 무천년설을 믿어요. แล้วก็เราบางขณะนี้ไกลนั้นนะครับบอกว่าไม่มียุคพันปี 메이키요. ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน 성경이 뭐라고 있는지 พระ 보십시오. คัมภีร์บอกยังไงครับ 예수님 뭐라고 하는지 พ 보십시오. ระเยซูตรัสว่าไงครับ 오늘 읽은 29절 보세요. พี่น้องเราจะดูข้อ 29 เป็นต้นไป 같이 읽습니다. เราจะ 시작. อ่านนะครับ 29 ถึง 31 อีกครั้งเชิญครับ แต่พอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้า และบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสถานสถาน เมื่อนั้นนิมิตแห่งมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้า มนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะตีอกร้องไห้ แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้าทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมาก พระองค์ทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มาด้วยเสียงแตรอันดังยิ่งนัก ให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้ว ทั้งสี่ทิศนั้นตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้นอาเมน 여러분 다니엘서에 보면은 71회가 나오죠. ในพระกัปตันเนี่ยพูดถึงเรื่อง70สัปดาห์ใช่ไหมครับ 근데 벌써 이미 69일에는 지났어요. 69สัปดาห์ผ่านไปแล้วครับเหลือ 남아있는 สัปดาห์ 한 일에 นะครับอีกสัปดาห์หนึ่ง 그 한 일의 7년을 성경에는 전 3년 반, 후 3년 반이라고 얘기해요. หนึ่งสัปดาห์เท่า7ปีพระคัมภีร์บอกว่าไงครับมี2ช่วงใช่ไหมครับ3ปี6เดือนแรก3ปี6เดือนหลัง 그걸 다니엘과 요한계시록에 보면 뭐라고 나오냐면은 42달 42달로 나눠요. 42เดือนนะครับเท่า42เดือนใช่ไหมครับ3ปี6เดือนครับ 전 3년 반을 계산하면 42달이에요. 3ปี6เดือนเท่า42เดือน 근데 여러분 이 전 3년 반 혹은 42달 이걸 성경에는 뭐라고 말하냐면 1290일로 기억해요. 1290일 네. 60일 1290. 1290원. 여러분 지금부터 우리가 뭘 확인할 수 있어야 되냐면 마지막 때가 되어진다라면 언제 큰 환란이 일어나는가를 기억해야 돼요. ถึงวาระสุดท้ายเราสนใจเรื่องอะไรครับ เกิดความยากลำบากครั้งใหญ่นั้นใช่ไหมครับ 왜 성경이 뭐라고 나오냐면 예수님이 큰 환란 후에 온다고 29절에 말하고 ใน 있잖아요. ข้อที่29ใช่ไหมครับพอสิ้นความทุกข์ลำบากแห่งวันเหล่านั้นแล้วใช่ไหมครับว่าไงครับหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา 근데 이 환란이 얼마나 크냐면 창세로부터 이런 환란이 없었어요. ไม่เคยมีความทุกข์ยากลำบากแบบนี้นะครับ 제가 말하는 게 아니라 어떻게 해요? 21절에 보세요. 마태복음 24장 21절에 보세요. พี่น้องดูบทที่24ข้อที่21ครับ 같이 읽습니다. 시작. เราจะอ่านเชิญครับด้วยว่าในคราวนั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากใหญ่ยิ่ง อย่างที่ไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มโลกมาจนถึงทุกวันนี้และในเบื้องหน้าจะไม่มีต่อไปอีก 얼마나 그 환란이 큰지 구원받을 사람이 아무도 없어요. เป็นความยากลำบากใหญ่ยิ่งนะไม่มีใครจะรอดได้ 22절에 그렇게 말하고 있거든요. 구원받을 사람이 없어요. 근데 하나님이 택하신 자를 그날 그 수를 감해 주시니까 구원받는 은혜가 있는 거예요. แต่พระเจ้าเมตตาแก่ใครครับคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ใช่ไหมครับพระองค์จะให้เวลานั้นย่นสั้นเข้านะให้เขาจะได้รับความรู้ 예수님만 이 큰 환란을 말한 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าพระเยซูเท่านั้นนะครับตรัสถึงเรื่องนี้ 여러분 다니엘서 12장 보세요.
ตานียนบทที่12ครับตานียนบทที่12ครับ 12장 1절에 이렇게 나와요. ตานียนบทที่12ข้อที่1 같이 พี่น้อง 읽습니다. เปิดทันไหมครับ 12장 เราจะ 1절. อ่านตานียนบทที่12ข้อที่1เชิญครับในครั้งนั้นมีคาเอลเจ้าพิทักษ์ผู้พิทักษ์ยิ่งใหญ่ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้นและจะมีเวลายากลำบากอย่างไม่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้น แต่ในครั้งนั้นชนชาติของท่านจะรับการช่วยกู้คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสืออาเมน 아멘. 마지막에 큰 환란이 있겠다고 다니엘도 얘기했어요. ตาเนี่ยก็พูดถึงความยากลำบากอย่างยิ่งครับ 창세로부터 이런 환란이 없어. 똑같아요. 그 ไม่ 환란이 เคยมี 예수님이 말한 ครั 환란. บไม่เคยมีมาก่อน 그랬더니 야 예수님이 말한 그 환란이 다니엘이 말한 그 환란이네? พระเยซูตรัสถึงเรื่องนั้นตาเนี่ยก็พยากรณ์ถึงเรื่องนั้นนะเป็นเหตุการณ์เดียว 근데 여러분 다시 마태복음 24장 보세요. พี่น้องครับเราจะกลับไปนะครับมัทธิว 24 ครับ 마태복음 24장 15절에 그 얘기가 나와요. มัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 15 นะครับเราเห็นเรื่องนั้นครับ 다니엘 말해요. เดี๋ยว 15절. เราจะอ่านนะครับข้อที่ 15 นะครับบทที่ 24 นะเชิญครับเหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งอันน่าใส่เสียงซึ่งกระทำให้เกิดความวิบัติตามพระวจนะที่ตรัสโดยตาเนียนผู้เผยพระวจนะนั้นตั้งอยู่ในสถานบริสุทธิ์ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิด 저를 보세요. ดูอาจารย์เชนครับ 저를 보세요 지금부터. 마지막 때 많은 일들이 있을 거야. ในวาระสุดท้ายนะครับมีเหตุการณ์มากมายขึ้น 그런데 무슨 일이 있게 되어지냐면 큰 환란이 일어나기 전에 먼저 멸망에 가증한 다시 말해 적 그리스도가 먼저 등장하는구나를 알아야 돼요. ก่อนนั้นจะเกิดอะไรครับปฏิบัติพระคริสต์ขึ้นมานะครับปรากฏขึ้น 그때가 언제냐면 바로 한 일회 가운데 전 3년 반과 후 3년 반 사이예요. ระหว่าง3 ปี 6 เดือนแรกกับ3 ปี 6 เดือนหลัง3 ปี 6 เดือนนะครับระหว่างนั้นนะครับปฏิบัติพระคริสต์จะปรากฏขึ้น 그 전 3년 반이 지나고 적그리스도가 등장합니다. 3 ปี 6 เดือนผ่านไปใช่ไหมครับ3 ปี 6 เดือนแรกผ่านไปเราเจอนะครับปฏิบัติพระคริสต์ 적그리스도가 등장해서 뭐라고 말하는지 아십니까? 자신을 가리켜 하나님이라고 얘기를 해요. แนะนำตัวเองว่าไงครับเราเป็นพระเจ้า 적그리스도가 실체를 드러내는 순간입니다. มันเปิดตัวครับ 그때 대환란이 일어나요. แล้วจะเกิดความยากลำบากอย่างยิ่งด้วย 이 엄청난 환란이 일어나는데 이때 성경은 견뎌야 된다고 แต่ 합니다. พระคัมภีร์บอกว่าไงครับแม้เป็นอย่างนั้นผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นอดทน 하나님의 택한 사람은 견딜 수 있게 하십니다. ผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรไว้นั้นพระองค์เสริมกำลังให้เขาอดทนได้ 기록된 자, 인치심을 받은 자 하나님이 붙들어 주십니다. พระเจ้าใช่ไหมครับเลือกไว้พระองค์ยึดตัวเขานะครับ 그럼 우리는 그 순간에 견디는 신앙을 가져야 돼요. เราต้องมีความเชื่อแบบใดครับอดทนครับ 그걸 견뎌야 그 다음에 29절에 나오니까 환란 후에 예수님 오시는 걸 보게 될 ห 거거든요. ลังจากนั้นเราจะต้องรับใครพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมา 이 예수님 오실 때 우리가 알 수 있을까요? 모를까요? เมื่อพระเยซูเสด็จมาผู้เชื่อรู้ได้หรือเปล่าฮะรู้ได้ไหม 루다이마이? 루다이. 오늘 성경 보면은 이래도 모르면 안 돼요. รู้ได้ใช่ไหมครับเพราะว่านะครับเห็นได้เลยใช่ไหม
언제인지 몇 년, 몇 월, 며칠은 모르지만 เรายังไม่รู้วันเวลาใช่ไหมครับวันที่เท่าไหร่ 예수 그리스도의 오시는 징조는 알 수 แต่ 있습니다. เรารู้ถึงหมายสำคัญเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซู 그래서 복음이 땅끝까지 전해지면 아 이제 끝이 오는구나를 알아야 되고 เมื่อเรานะครับทุ่มเทประกาศข่าวประเสริฐนะครับทั่วโลกเรารู้ว่าไงครับพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาใช่ไหมครับ 저 그리스도가 등장하면 큰 환란이 오겠구나. เราละได้ยินเขาว่าไงครับปฏิบัติพระคริสต์เปิดตัวเรารู้ว่าไงครับพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา 그리고 환란 뒤에 예수님이 오시는구나. หลังความยากลำบากครั้งใหญ่ใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา 예수님이 오실 때 하늘에 네 가지 징조가 ว่า 있겠구나. พระเยซูคริสต์จะเสด็จมานั้นมีหมายสำคัญในท้องฟ้า4ประการ 성경 29절에 뭐라고 나와요? ในข้อ29 첫째 ครับ 해가 ดวงอาทิตย์ 해가 어두워져요? ไปครับเนี่ย 해가 어두워져요? 틀렸어요. 성경이 뭐라? 해가 즉시 어두워져야 돼. 갑자기. 즉시가 없다 즉시가. 태우고에는 없어 29절은 그날 환란 후에 즉시 해가 어두워지며 이렇게 얘기해 주셔야 돼요. เก่งไปเสียดายเนาะภาษาไทยนั้นไม่เห็นนะครับคำว่าทันทีนะครับ 해가 즉시 어두워져야 돼. 첫째. ดวงอาทิตย์จะมืดไปทันทีอย่างนี้นะพี่น้อง 해가 서서히 비추는 게 아니라 ไม่ 해가 ใช่ว่า 즉시. ค่อยๆมืดไปไม่ใช่นะครับมืดไปทันทีอย่างนี้นะ 두 번째는 뭐예요? 달이 빛을 내지 않아요. ดวงจันทร์จะไม่ส่องแสงครับ 별들이 하늘에서 떨어져요. แล้วก็เห็นดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้า 그 다음에 하늘의 권능이 흔들립니다. แล้วก็นะครับบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสถาน 이 네 가지 일이 있은 다음에 30절에 봤더니 그때 인자 예수님이 오시는 징조가 보이는 거예요. 하늘에. เห็นหมายสำคัญที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครับในท้องฟ้าเนาะ 30절 보세요. พี่น้องดูข้อ30ครับ 인자가 하늘에서 오는 징조가 보이죠. ดูเห็นหมายสำคัญที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมา 그때 온 지구상에 어떤 일이 일어나는지 아세요? เกิดอะไรขึ้นในโลกครับ 롱하이마! มีแต่นาร้องไห้มีแต่การตีอกครับ 오호이 탐량아이디 프라예수 마 얼마나 많은 민족에서 얼마나 많은 나라에서 통곡을 하는지 몰라요. 거기 보면 이렇게 나와 있어요. 그때 땅의 모든 족속이에요. มนุษย์ทุกชาติใช่ไหมครับทั่วโลกนะครับจะร้องไห้ตีอกกัน 아 충격이었어요. 제가 이 말씀 보면서 야 예수님 오실 때 구원받는 사람이 진짜 결코 많지 않겠구나를 พระ 아는 เย 이유가 ซูคริสต์จะเสด็จมาในโลกเนี้มีคนที่จะได้รับความรอดไม่มากเท่าไหร่ 노아 홍수 때 순주 순순순순순순순 ในสมัยโนอาห์ใช่ไหมครับ ตุ๊กๆแล้ว จุดๆใช่ไหม 소돔 고모라 뚝동래요. โสโดมโกโมราก็เป็นอย่างนั้น 예수님 오시게 되면 땅의 모든 족속이 통곡하고 온다고요. แต่เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาทำให้ชนทุกชาติเป็นอะไรครับร้องไห้กันตีอกกัน 여러분 이게 오늘 우리에게 주는 마지막 메시지를 들려야 돼요. นี่คือนะครับข่าวสารสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าเรานะครับเห็นภาพนี้แล้วเอาเรื่องนี้สอนพี่น้อง 예수님이 구름 타고 능력과 큰 영광 가운데 오시는 걸 보게 될 거예요. เขาจะเห็นว่าไงครับภาพที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพร้อมเมฆและก็ฤทธานุภาพและพระสิริครับ 그리고 분명히 나팔 소리가 들릴 겁니다. แล้วเราได้ยินเสียงเตะด้วย 이런 나팔 소리가 날지 몰라요. เราไม่รู้นะครับเสียงแบบนี้หรือเป สียง ล่า แบบนี้หรือเปล่า หรือ 빵빠랑 이런 소리 날지 몰라요. เรานะ 하지만 천사들의 어떻게 해요? 나팔 소리와 함께 천사들이 함께 올 겁니다. พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่ทูตสวรรค์ใช่ไหมครับแล้วก็มีเสียงแตรด้วยครับ 그리고 어디요? 택하신 자들을 쫙 끝에서부터 여기 끝에서부터
창세로 아담부터 시작을 해서 지금까지 예수 안에 잠자는 자, 택하신 자들을 불러서 올 겁니다. ทูตสวรรค์ใช่ไหมครับรวบรวมนะคนที่นะครับจะได้รับความรอดตั้งแต่นะครับนู่นถึงนะครับปัจจุบันนี้แล้วก็ทั่วโลกนะทุกที่ 그때에 예수 안에 잦은 자가 먼저 일어나게 될 คนที่ 것이고 ล่วงหลับไปแล้วนั้นเป็นอะไรจะเป็นขึ้นมาใหม่ก่อน 아담부터 지금까지 จาก 예수 นั้น 안에 ถึง 잠자든 นะครับ 자가 เว 될 ลา 겁니다. นั้นใช่ไหมคนที่ตายไปแล้วแต่เขาเชื่ออะไรพระเยซูเป็นอะไรจะเป็นขึ้นมาจากความตาย 청함 받은 자가 아니라 택함 받은 자, 예수 เป็น 안에 คนที่ 자는 พระ 자가 เจ้าเลือกสรรไว้เท่านั้นนะครับรับเชิญนั้นไม่เกี่ยวนะคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ครับ 그들과 함께 우리도 แล้วก็ 함께 올라갈 겁니다. ผู้เชื่อที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถูกรับขึ้นไปด้วย 예수님이 오실 때 땅으로 오시지 않습니다. พระเยซูเจ้าเสด็จมานะครับ 매차의 땅이 아니에요. ในท้องฟ้า 공중에 임하실 겁니다. เสด็จมาในท้องฟ้านะครับ 우리가 올림 받을 เรา 겁니다. เป็นอะไรครับถูกรับขึ้นไป 공중에서 주를 만나게 될 เรา 겁니다. พบพระเยซูเจ้าในท้องฟ้า 여기까지가 중요한 거예요. ถึงนี่นะครับเป็นเรื่องสำคัญ 어떤 사람들은 남아있는 사람은 어떨 것이고 천년왕국이 어떻고 전혀 신경 쓰지 않으셔도 돼요. เราไม่น่าสนใจกับยุคพันปีก็ได้นะเราละถูกรับไปแล้ว 이 뒤는 몰라도 돼요. ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว 왜요? 그때 주님 오실 때 택함 받은 자 되어서 올림 받는 것이 중요하니까요. เราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้นั่นนะเมื่อพระเยซูเจ้าจะเสด็จมานั้นเป็นอะไรครับ พระเจ้ารับเราไปใช่ไหมครับ 아멘. 이야기하고 말씀을 매듭 짓고자 합니다. น่าจะนะครับพูดถึงเรื่องหนึ่งแล้วจะจบ 데살로니가전서 4장을 펴보세요. พี่น้องเปิดหนึ่งเทสาโลนิกาบทที่4ครับ 이 내용이 얼마나 중요한지 예수님께서 바울에게 또 한 번 얘기하세요. พระเยซูเจ้านะครับตรัสผ่านเปาโลนะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญครับหนึ่งเทสาโลนิกาบทที่4ครับบทที่4 14절 보겠습니다. ข้อที่14ครับ 4장 14절이에요. 같이 읽습니다. 너무 중요한 말씀이에요. 같이 เรา 읽습니다. จะอ่าน 시작. 4장 ที่ 14절. 4ข้อที่14นะครับเราจะอ่านด้วยกันเชิญครับ2-3และทรงถึงพระชนม์แล้วโดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงลับไปแล้วนั้น 14절만 มา 읽으세요. กับพระองค์อาเมน 아멘. 보세요. 예수 안에 자는 자들이요. 하나님이 그와 함께 데리고 오시리라. 이게 뭐예요? 택함 받은 자 아담 때부터 지금까지 데리고 오시겠다는 그때. ตั้งแต่อาดัมถึงเวลานั้นใช่ไหมครับคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้นั้นเป็นอะไรพระองค์จะนำคนเหล่านั้นมา 여러분 혹시 그림 보신 적 있습니까? 예수님이 다시 오시는 그림인데 예수님 뒤에 엄청나게 많은 사람들이 서 있는 그림 เมื่อ 보셨어요? พระเยซูเสด็จมานะครับมีคนจำนวนมากนะ 그 그림 뒤로 하나님 나라가 조그맣게 이렇게 보이고요. 그 그림 본 적 เห็น 있어요? รูปภาพนั้นไหม 마지막 때를 그린 거예요. มันเกี่ยวกับวาระสุดท้ายโดยเฉพาะที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา 근데 15절에 보면 그 예수님 오실 때 마지막에 어떤 일이 일어나는지 보세요. ในข้อที่15นะครับ 같이 읽습니다. เมื่อพระเยซูเสด็จมาจะเกิดอะไรขึ้นเชิญครับในข้อนี้เราขอบอกให้ท่านทราบตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่ล่วงลับไปแล้วก็หาไม่อาเมน 아멘. 예수님이 강림하실 때 지금 우리가 살아 있어요. เรายังมีชีวิตอยู่สมมุตินะครับ 우리가 살아 있지만 그 전에 죽은 아담 때부터 예수 안에 택함 받은 사람들 ตายไปแล้วใช่ไหมครับแต่เขาอยู่ในพระคริสต์ตั้งแต่อาดัมถึงเวลานั้น 아담부터 지금까지 수없이 많은 사람이 죽었지만 꼭 기억하셔야 돼요. 지금 제가 말하는 건 예수 안에 있는 사람하고 택함 받은 사람을 말하는 거예요. แต่เรานะครับสนใจกับคนที่อยู่ในพระเยซูนะครับ 근데 절대 앞설 수 없어요. แต่เขานะครับได้เป็นขึ้นมา 16절에 보면 나와요. ในข้อที่ 주께서 호령과
천사장의 소리와 함께 나팔 소리를 치니 하늘로부터 강림하시리니 그리스도 안에서 죽은 자들이 먼저예요. มีลำดับเป็นอย่างไรครับเราอ่านข้อ16เชิญครับด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพบดีและด้วยเสียงเตรของพระเจ้าและคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน 아멘. 예수 안에서 잠든 자들 คน 먼저예요. ที่นะครับตายแล้วก็อยู่ในพระคริสต์นั้นเป็นอะไรครับตาย 먼저 일어나는 ตาย 거예요. ก่อน 그 다음에 17절 보니까 그 후에 이렇게 ใน 나오죠. ข้อที่17ครับหลังจากนั้นเป็นอย่างไรครับ 우리 살아남은 자들 เรา 순서입니다. ทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน เป็นนิจอาเมน 아멘. 올라가면 끝이에요. 좁이에요. 왜 좁이라고 하는지 รับ 아십니까? ขึ้นไปอยู่กับพระเยซูจบ 예수님 영접 딱 하잖아요. 그러면 끝이에요. 왠지 아십니까? เรารับพบพระเยซูจบทำไมครับ 성경에 이렇게 나와 있어요. 우리가 항상 주와 함께 있으리라. 여기서 딱 끝을 냈어요, 벌써. เราอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจใช่ไหมครับ 그 다음부터는 또 다른 어떤 일들이 성경이 기록되어진 천년왕국이든 마지막 백보자 심판이든 이런 과정들이 있지만 중요한 것은 이후에 들림받아진 다음에 우리가 주와 함께 있다는 것이 얼마나 เมื่อพระเจ้าล่ะ 귀한 것입니다. รับคนที่เชื่อในพระเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะให้เขาอยู่กับพระเยซูเป็นนิจเลยฉะนั้นหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่สนใจอยู่กับพระเยซูเจ้านั้นสนใจ 믿으시면 아멘 하십시오. ถ้าเชื่อจริงอาเมนครับ 여러분 선명하게 보이세요? พี่น้องเข้าใจดีขึ้นไหมครับเห็นชัดเจน 디큰 ไหมครับ 마이캅? 찰젠 마이캅? 이 질문하고 마치겠습니다. ข้าพเจ้าละถามนะครับเรื่องหนึ่งแล้วจะจบ 예수님 오시는 때와 시기 우리가 알 수 있어요, 없어요? พี่น้องรู้หรือเปล่าครับวันเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเรารู้ได้ไหมไม่ได้ 멜룰러. 멜룰러 갑. 탐마이. ทำไมครับ 탐마이 멜루. 에? เยซูนี่ไม่รู้เยซู 예수님 먹으래요, 갑. 데살로니가전서 5장을 펴보세요. พี่ลองดูนะเดิมเทสาโลนิกาบทที่5ครับ 같이 읽습니다. เดือนจะ 5장 1절. บทที่5ข้อที่1นะครับเราจะอ่านด้วยกันเชิญครับดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้นไม่จำเป็นจะต้องเขียนบอกให้ท่านรู้อาเมน 2절. อ่านข้อ2ครับเพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาเหมือนอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน 자, 여러분, 우리는 때와 시기에 대해서 알아요, 몰라요? เรารู้วันและเวลาหรือเปล่าฮะไม่รู้ 찡러 갑. 3절 읽어보세요. อ่านข้อที่3เชิญครับเมื่อเขาพูดว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงเขาทันทีเหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงที่มีครรภ์เขาจะหนีก็ไม่พ้นอาเมน 여러분, 종말에 대한 이야기는 임신부를 생각하면 제일 좋아요. เมื่อเราพูดถึงนะครับวันเวลาเกี่ยวกับวาระสุดท้ายนั้นเราน่าจะคิดถึงนะครับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ 아파요. 아유, 배가 아파요. 아파요. ท้อง 아파요. แก่ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเจ็บ 아파요. เจ็บน่าจะฟังจากนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ 아파요. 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 마지막 수타이. เจ็บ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 สุดท้ายเป็นอะไรครับ 애기가 나오죠. โคลนลูก 종말은 임산부 여기 나와 있는 것처럼 여자의 해산의 고통과 같이 종말이 임해요. เหมือนนะความเจ็บปวดของผู้หญิงที่มีครรภ์ใช่ไหมครับนี่คือนะครับสภาพหรือลักษณะเกี่ยวกับวาระสุดท้าย 마지막으로 묻습니다. ถามนะครับครั้งสุดท้าย 여러분 그때와 시기를 우리가 알아요, 몰라요? ถามพี่น้องว่าวันและเวลาในการเสด็จกลับมาของพระเยซูเรารู้ได้หรือเปล่าฮะรู้หรือไม่รู้ 루멜루
마일루 그날이 도적같이 임한다 그랬잖아요. เราไม่รู้เพราะว่านะวันนั้นเป็นเหมือนนะครับขโมยมาใช่ไหมครับข 다시 โมยมาแจ้ง 묻습니다. แล้วมาหรือเปล่าไม่แจ้งมา 다시 묻습니다. 알아요, 몰라요? ทางอีกครั้งรู้ได้หรือเปล่า 마일루 4절 보세요. ดูข้อที่สี่ครับ 거티시 보세요. อ่าน 시작 ข้อ 능성상 สี่เชิญครับ แต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่ได้อยู่ในความมืดแล้ว วันนั้นจะมาถึงท่านอย่างขโมยมา 아멘. 그때와 시기를 우리가 알 수 있어요, 없어요? วันนั้นเวลานั้นเรารู้ได้หรือเปล่าฮะ 에? 몇 년, 몇 월, 며칠은 모르지만 วันที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับปีที่เท่าไหร่หรือเดือนไหนนั้นเรายังไม่รู้ 분명한 것은 도둑이 임하는 것처럼 우리에게는 안 임합니다. แต่นะไม่เหมือนขโมยนะครับมาโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าไม่เป็นอย่างนั้น 왜요? 4절에 뭐라고 ใน 얘기하냐면 ข้อที่สี่ 우리가 어둠에 있는 것이 아니라 빛 เพราะ 가운데 ว่า 있으며 เราไม่ได้อยู่ในความมืดเราอยู่ในความสว่าง 예수 안에 있다라면 ถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า 우리가 성경을 바로 알고 있다라면 เรารู้จักพระเจ้าถูกต้อง 성경에 나와 있는 것처럼 절대 그날은 도둑이 몰래 오는 것처럼 오지 않아요. วันนั้นนะไม่เหมือนวันที่เราขโมยมานะครับ 징조를 통해 우리는 알 수 เพราะ 있습니다. ว่าไงครับมีหมายสำคัญเข้าใจไหมครับปวดเจ็บปวดแล้วจะคลอดใช่ไหมครับมีหมายสำคัญหลายขั้นตอนใช่ไหมมีหลายอย่าง 여러분 시간이 되시면 꼭 집에 가서 목회지로 돌아가서 마태복음 24장을 자세히 읽어보세요. พี่น้องกลับบ้านใช่ไหมครับขออ่านบทที่ 24 ดีๆหน่อยครับ 마가복음 มาระโกบท 13장을 ที่ 잘 읽어보세요. 13 ด้วยนะครับ 누가복음 21장을 잘 แล้ 읽어보세요. วก็มีข้อมูลเพิ่มคือลูกาบทที่ 21 นะครับ 그 다음에 다니엘서 12장을 잘 แล้ว 읽어보세요. อ่านดาเนียลบทที่ 그리고 요한계시록을 잘 12 แล้ว 읽어보세요. ก็อ่านพระธรรมวิวรณ์ดีๆครับ 마지막 때에 대한 부분이 선명하게 나올 겁니다. เราเข้าใจใช่ไหมครับชัดขึ้นแน่นอน 끝까지 견디십시오. ขอพี่น้องอดทนจนถึงที่สุดอาเมน 예수 안에 견디십시오. เราอดทนในใครครับพระเยซูคริสต์ 말씀 붙잡고 แล้ว 견디십시오. ก็เราอดทนโดยนะยึดพระคำพระเจ้า 견디는 자는 구원을 얻을 줄로 ผู้ 믿습니다. ใดอดทนจนถึงที่สุดเขาจะรอดอาเมน 아멘, 아멘. 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานครับ 하나님 아버지 ข้า 감사합니다. แต่พระเจ้าของพระผู้เผ่า 이 밤에 마태복음 24장을 통하여 คืนนี้เราเข้าใจถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นโดยทาง 마지막 때에 되어질 일들을 나누게 하시니 ของพระผู้ 감사합니다. เจ้าเราเห็นเรื่องนั้นชัดขึ้น 많은 일들이 일어나게 될 것이지만 เกิดเหตุการณ์มากมายขึ้น 끝까지 열방의 복음이 전해져야 끝 시작이 된다는 걸 기억하게 แต่ 하시고 มีเงื่อนไขคือข่าวประเสริฐของพระเยซูเจ้าถูกประกาศทั่วโลกที่สุดปลายจะมาถึง 그리고 다니엘서에서 말한 것처럼 적 그리스도가 등장을 ตา 하며 มพระจำดาเนียลเราเจอปฏิบัติพระคริสต์ด้วย 그리고 나서 큰 혼란이 일어나는 전무후무한 하나님을 볼 것이며 ลำบากยิ่งใหญ่ด้วย 그때 하나님이 정말 택한 자들을 붙들고 계시기에 견딜 수 ในช่วง 있도록 เวลานั้นไม่ว่าอดทนได้แต่พระเจ้ายึดตัวผู้ที่พระองค์เลือกสรรไว้ 환란 후에 예수님이 오실 เขา 겁니다. จะอดทนได้ 하늘에 แล้วจะ 네 ต้อนรับ 가지 พระเยซูเจ้า 징조를 보게 될 것입니다. ในวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเราเห็นหมายสำคัญในท้องฟ้าสี่ประการ 주님 분명히 아담 때부터 지금까지 예수 안에 자는 자 택한 자를 불러 모으신다고 말씀했습니다. พระองค์จะรวบรวมคนที่เคยอยู่ในพระองค์ตั้งแต่อาดัมถึงเวลานั้น 그날에 우리가 들림 바 되어지게 ขอพระ 도와주옵소서. เจ้าเมตตาช่วยเราให้เรามีโอกาสที่จะถูกรับไป 우리 주님과 영원히 함께하게 하여 ให้เราอยู่ 주옵소서. กับพระองค์เป็นนิจด้วย 견디게 하여 ให้เราอด 주옵소서. ทนนาน 주여 은혜를 더하여 ขอพระเจ้าเม 주옵소서. ตตาเรา 주여 힘을 더하여 ขอพระเจ้าเสริม 주시옵소서. กำลังแก่เรา 주여 긍휼히 여겨 ขอพระเจ้า 주옵소서. เมตตาผู้รับใช้เหล่านี้ 이제는 우리 주 예수 그리스도의 크신 은혜와 하나님 아버지의 지극하신 사랑과 성령의 위로 감동 교통하심이 오늘 주신 말씀을 읽고 듣고 지켜내기로 결단하는 주의 사랑하는 모든 목회자들
가정, 교회, 일터 위에 이제로부터 영원토록 함께하옵시기를 간절히 축원하옵나이다. 아멘. 아멘.